มันจะกระโดดข้ามเซตเตอร์กระโดดข้ามเซตเตอร์แล้วแต่การอินเทอร์เน็ตของตัวคอนโทรลเลอร์ก็กระโดดข้ามทั้งมันอีกเซตเตอร์ถ้าบอกว่ากระโดดข้าม3มันก็จะกระโดดข้ามมา3เซตเตอร์เพื่อหาเซตเตอร์ต่อไปเพื่อที่ป้องกันให้หัวอ่านเสียหายมิฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าจำเป็นว่าล็อกจะต้องอ่านต่อเนื่องนั่นหมายถึงว่าหัวอ่านต้องทำงานหนักขึ้นแต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเป็นการอินเทอร์เน็ตปุ๊บไอ้ตัวจานจะหมุนอิสระหมุนได้ตลอดเวลาในขณะเดียวกันหัวอ่านก็จะสามารถเลื่อนไปอ่านทุกเซกเตอร์ได้แต่ถ้าบอกว่าจำกัดว่าจะต้องหมุนขนาดนี้ต้องอ่านติดต่อกันตลอดหัวอ่านจะต้องเดินอยู่แนวเดียวกันตลอดนะครับพอเดินแนวเดียวตัวจานหมุนถ้าเกิดว่าตัวหัวอ่านไม่ทันแต่จำเป็นต้องอ่านให้ได้ความเสียหายจะเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าใช้การอินเทอร์เน็ตอ่านไม่ทันมันก็จะหมุนข้ามไปเดี๋ยวค่อยกลับมาอ่านใหม่ซึ่งการถ่ายโอนข้อมูลของตัวฮาร์ดดิสก์ตรงนี้ถ้าหากว่าฮาร์ดดิสก์ยิ่งหมุนเร็วนั่นหมายถึงว่าอัตราการอ่านเร็วขึ้นการถ่ายโอนข้อมูลจากฮาร์ดดิสก์มาสู่ตัว CPU นะครับก็จะเร็วขึ้นด้วยเมื่อถ่ายโอนได้เร็วการทำงานทุกอย่างก็จะเร็วขึ้นซึ่งปัจจุบันฮาร์ดดิสก์ถ่ายโอนข้อมูลอยู่ที่ประมาณ133นะครับซึ่งตรงนี้ตัว ATA 133ของปัจจุบันซึ่งใช้อยู่ซึ่งเดิมมันเป็น ATA 33นะครับแล้วก็มา66แล้วก็มา100แล้วก็133ซึ่งอัตราการถ่ายโอนข้อมูลของฮาร์ดดิสก์ที่หมุนเร็วนะครับก็จะเร็วขึ้นตามอัตราการถ่ายโอนข้อมูลแต่ในขณะเดียวกันบอกว่าฮาร์ดดิสก์แค่ 5,400 รอบความเร็วในการอ่านก็จะลดลงด้วยตามจำนวนรอบถ้าเกิดเราเรียกใช้ข้อมูลไม่เต็มมันก็ยังทำงานได้อยู่แต่กรณีที่เราเรียกใช้ข้อมูลมากเกินไปตัวฮาร์ดดิสก์ก็จะถ่ายโอนข้อมูลให้เฉพาะส่วนที่สามารถทำการถ่ายโอนได้ย้อนแสงแล้วคราวนี้เรามาดูแรมนะครับแรมส่วนประกอบภายในของแรมก็คือฟลิปฟลอปนะครับเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ประเภทหนึ่งซึ่งข้างในมันจะระบุเพียงแต่ว่ามีกับไม่มีสิ่งที่สำคัญก็คือว่าจะระบุว่ามีกับไม่มีภายใน1บิตภายใน1ไบต์ของตัวแรมจะประกอบไปด้วย8บิตในนี้ก็เหมือนกับมีฟลิปฟลอปอยู่8ตัวภายในตัวมันนะครับมันจะถูกเก็บเป็นไบนารีก็คือเป็นแค่เลขฐาน2แต่ในจำนวนเลขฐาน2ตรงนี้ทางอิเล็กทรอนิกส์มันไม่ได้เก็บเป็นตัวเลขมันเก็บเป็นหน่วยไฟฟ้านะว่ามีกระแสกับไม่มีกระแส1ไบต์จะถูกแบ่งออกเป็น8บิตภายใน8บิตนี่คือตัวบ่งชี้ว่าจะเก็บตัวหนังสือหรือตัวอักษรเนี่ยเป็นตัวไหนตอนนี้แรมจำนวนของแรม128เมกะไบต์เรามาคำนวณว่าต้องใช้จำนวนกี่บิตสิ่งสำคัญของแรมก็คือตัวรีจิสเตอร์ของแรมจะเป็นตัวบ่งชี้เพราะตัวรีจิสเตอร์จะเป็นตัวบ่งชี้ว่าการเข้าไปถึงข้อมูลนะครับกับการเก็บข้อมูลใช้อะไรเป็นตัวหลักภายในตัวของชิปแรมนะครับหลักโครงสร้างของการจัดเก็บข้อมูลคือใช้การจัดเก็บข้อมูลแบบตารางนะครับภายใน1ตารางนั่นหมายถึงว่าจะถูกเก็บจำนวนบิตของข้อมูลไว้ตัวรีจิสเตอร์จะเป็นตัวบอกว่าข้อมูลส่วนนี้ถูกเก็บไว้ที่คอลัมน์ที่เท่าไหร่แล้วก็แถวที่เท่าไหร่เพราะเวลา CPU เรียกใช้ข้อมูลจากแรมจะถูกเรียกใช้ว่าจะเอาข้อมูลจากคอลัมน์นี้แล้วก็แถวที่เท่านี้คราวนี้เรามาดูว่าทำไมแรมเวลาที่เกิดอย่างเช่นพวก blue screen นะครับ
หรืออ่านข้อมูลแล้วอ่านไม่ได้ทั้งที่แรมใช้งานได้ปกติหรือบูตเครื่องได้ปกติ จุดสำคัญก็คือตัวบิตข้อมูลตัวนี้นะถ้าเกิดว่าตัวบิตข้อมูลเสียแม้แต่บิตเดียวนะครับ1บิตก็คือฟลิปฟลอป1ตัวถ้าเกิดว่าเสีย1ตัวยิงคำสั่งมาเขียนไม่ได้นะครับตอนยิงคำสั่งมาเขียนเลข0ลงไปนะครับก็คือคำสั่งว่าไม่มีแต่ตัวนี้ช็อตอยู่นะครับช็อตเป็นคำสั่งมีอยู่เวลายิงคำสั่งมาแล้วเขียนได้แต่เวลาอ่านกลับนะครับตัวอ่านกลับCPUเรียกข้อมูลกลับมันไม่ได้อ่านค่าที่ส่งมาเขียนแต่มันอ่านค่าที่ช็อตอยู่กลับไปพออ่านค่าที่ช็อตอยู่กลับไปตัว CPU จะประมวลผลผิดนะเพราะว่าเอาผลซึ่งช็อตอยู่เนี่ยเอากลับไปจากเดิมซึ่งบอกว่าไม่มีตัวเขียนมาบอกว่าไม่มีแต่ตอนอ่านกลับบอกว่ามีตัว CPU จะไม่สามารถประมวลผลได้หรือประมวลผลออกมาผิดพลาดคำสั่งเขียนผิดพลาดนะครับจะขึ้นเป็น blue screen ขึ้นมาถ้าเป็น Windows Active ทีนี้เรามาดูถึงพวก extension card ต่างๆ extension card ตัว extension card ส่วนใหญ่ที่เราใช้อยู่ก็จะมีพวก sound card VGA modem sound VGA modem extension card ส่วนใหญ่นะครับต้องเสียบลงไปกับสล็อตเพิ่มขยายของตัวอุปกรณ์ของตัวเมนบอร์ด sound card กับ VGA นะครับซึ่งปัจจุบันตัว VGA ถูกเสียบลงบนสล็อต AGP ตัว sound ถูกเสียบลงบนสล็อต PCI โมเด็มถูกเสียบลงบนสล็อต AMR หรือ PCI แต่ส่วนใหญ่เราใช้แบบ PCI คราวนี้ส่วนของโมเด็ม AMR กับ PCI ถ้าพูดถึงการถ่ายโอนข้อมูลครับ AMR ถ่ายโอนข้อมูลได้เร็วกว่าแต่จะมีผลตรงจุดที่ว่าอุปกรณ์ของ AMR จะต้องอาศัยชิปของ Sound นะครับต้องอาศัยชิป Sound ในการสังเคราะห์ส่วนอุปกรณ์ที่เป็นโมเด็มแบบ PCI อันนี้สามารถทำงานได้ด้วยตัวเองอัตราการถ่ายโอนข้อมูลเร็วกว่าก็จริงแต่ในขณะเดียวกันจะถูกหน่วงด้วยตัวคำสั่งซึ่งเป็นตัวเว็บ device จากตัว Sound ถ้าเกิดว่าตัว Sound มีปัญหาหรือเว็บ device เนี่ยลงไดเวอร์ไม่ถูกต้องหรือลงไดเวอร์ไม่สมบูรณ์มันก็จะทำให้ AMR ทำงานไม่สมบูรณ์ด้วยส่วน AGP นะครับการ์ด AGP ซึ่งปัจจุบันใช้ AGP เท่ากับ 8x สำหรับบางบอร์ดอาจจะใส่ลงไปไม่ได้นะครับส่วนที่ใส่ลงไปแล้วเนี่ยอย่าง expansion card กับ expansion slot จะต้อง compatible กัน expansion slot รุ่นเก่าใช้ไฟ 12 โวลต์เลี้ยงนะครับแต่ expansion card รุ่นใหม่ของ AGP ตัวนี้ใช้ไฟแค่ 1.25 ถ้าเกิดเราเอาการ์ดรุ่นใหม่ซึ่งเป็นไฟ 1.25 เสียบลงไปบนสล็อตรุ่นเก่าซึ่งเป็นไฟ 12 โวลต์อาจจะทำงานได้แต่ช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วก็การ์ดก็จะมีปัญหาขึ้นมานี้เรามาดูส่วนที่เป็นพอร์ตอินเทอร์เฟซส่วนของอินเทอร์เฟซมันจะมีอยู่2แบบก็คืออุปกรณ์แบบป้อนออกกับอุปกรณ์แบบรับเข้านะครับป้อนออกพวกพาราเรลนี่ป้อนออกนะครับส่วนอุปกรณ์แบบรับเข้าก็จะมี PS2 PS2 อันนี้เป็นอุปกรณ์แบบรับเข้าคือเราต้องสังเกตว่าอย่างเวลาเราทำงานถ้าเราส่งคำสั่งออกไปแล้วไปแสดงผลที่อุปกรณ์ตัวนั้นถือว่าเป็นอุปกรณ์แบบป้อนออกน
ยกเว้น serial port ซึ่งเป็นการสื่อสารแบบ 2 ทาง แล้วแต่เราจะใช้ว่าเราจะใช้รับเข้าหรือป้อนออกรู้ดิ มันมีขามันมีขา เอ้า มี เอ้า แต่ที่นี่ไม่มีโอ้ยบางนี่ดิ เอาไว้วางไว้ อันนั้นอันนี้ คราวนี้อินเทอร์เฟซที่เป็นพอร์ตนะครับ ส่วนที่เป็นพอร์ตที่ต่อออกข้างนอกนะเมื่อช่วงเช้าเราเรียนแล้วพักเด็กเหมือนกันนะครับ IDE interface นะครับ IDE อุปกรณ์แบบ IDE นะครับ มีส่วนมากจะเป็นอุปกรณ์แบบใช้เก็บข้อมูลนะครับ มีพวกฮาร์ดดิสก์ เอาอะไรพี่น้อง นะครับ ฮะ CD NTFS เหรออะไร อืม NG ฮาร์ดดิสก์แล้วก็ CD-ROM พวกนี้เป็นอุปกรณ์แบบ IDE อีกส่วนหนึ่งก็คือ FDD คือ floppy disk floppy disk ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ประเภท controller ซึ่งเป็นตัวของมันเองนะครับไม่เกี่ยวกับ IDE บางครั้งอุปกรณ์บางชิ้นบนเมนบอร์ดส่วนมากจะมี FDD floppy disk ตัวนี้จะมีให้ใส่ได้ 2 ช่องเหมือนกันนะครับแต่จริงๆแล้ว floppy disk จะใส่ได้ประมาณ 3 ตัวนะครับ3 ตัว 2 แบบ แต่ปัจจุบันเหลือแค่แบบเดียวก็คือ 1.44 ครับส่วนอุปกรณ์แบบ IDE เดี๋ยวนี้จะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือ MODIS เป็นไม่มีตัว Optical Disk ซึ่งใส่ลงไปกับสาย IDE เหมือนกันแล้วเป็นอุปกรณ์อีกตัวหนึ่ง IDE Interface แต่ถ้าเราจะดูว่า IDE ต่อ1 Mainboard นะครับ1 Mainboard ใส่ IDE ได้กี่ช่องนะครับ IDE บน Mainboard จะมีอยู่แค่ 2 ช่องนะครับอันนี้บอร์ดมาตรฐานทั่วไป 2 ช่องจะใส่เท่ากับ 4 ชิ้น 2 ช่อง 4 ชิ้น แต่ภายใน 2 ช่องจะต้องถูกจำกัดว่าเป็นมาสเตอร์ก็คือชิ้นที่ 1 แต่ในคอมพิวเตอร์มันจะบอกว่า 0 อันนี้ต้องระวังอยู่อย่างหนึ่งว่ามันจะไม่บอกว่า 1 นะครับชิ้น 0 กับชิ้นที่ 1 ครับส่วนอีกช่องหนึ่งก็จะเป็นชิ้นที่ 2 กับชิ้นที่ 3 มันจะไม่ได้เริ่ม 1 มันจะนับ 0 มันจะเริ่มนับที่ 0 อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังเวลาเราเซตไบออด ศูนย์นั่นคือมีใช่ไหม มีครับ จริงๆ 0 ก็คือมีค่า มันถือว่ามีค่า มันเริ่มนับที่ 0 ไม่ใช่เริ่มนับที่ 1 อ๋อ ยึดแล้วแรมไปแล้วคราวนี้เรามาดูอีกส่วนหนึ่งของเมนบอร์ดนะครับก็คือตัวชิปเซ็ตนวัตกรรมของชิปเซ็ตแต่ละรุ่นเมนบอร์ดทุกรุ่นนะครับจะมีชิปเซ็ตแบบซิงเกิลชิปหรือเป็นดูอัลชิปแล้วแต่ชิปเซ็ตส่วนใหญ่ที่เราเห็นอยู่ในท้องตลาดนะครับเมนบอร์ดทั่วไปก็จะมีของ Intel นะครับของ ALI แล้วก็ของ VIA CIS 4 ค่าย 4 บริษัทที่ผลิตชิปเซ็ตอยู่ ซึ่งชิปเซ็ตแต่ละรุ่นนะครับถ้าผลิตออกมาเพื่อซัพพอร์ตกับ CPU รุ่นไหน มันก็จะอยู่กับรุ่นนั้นเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนรุ่นชิปเซ็ตของมันได้ แต่บริษัทที่ผลิตแต่ละรุ่นก็จะพยายามขยายแบนด์วิดต์ให้กว้างออกไป เพื่อที่จะรองรับชิปเซ็ตหรือรองรับตัว CPU อื่นๆ ได้ในอนาคตตัวชิปเซ็ตที่รองรับ CPU อื่นๆได้ในอนาคตจะถูกคุมไว้ที่ไบออดชิปเซตนี่มีตัวอะไรบ้างครับ เป็น VIA ครับ
ตัวนี้จะถูกครอบไปด้วยซิงค์ มันมีตัวประกอบตัวอื่นอีกไหม ไม่มีครับ หรือมีตัวนี้ตัวเดียว ตัวเดียวครับชิปเซ็ตคือตัวเดียว ผมนึกว่ามันมีประกอบกับพวกนี้ด้วย ชิปเซ็ตจะเป็น2ตัวก็คือจริงๆมันจะมี2ตัวนะครับยกเว้นบางบอร์ดซึ่งเป็นซิงเกิลชิป ก็เลยผมเข้าใจว่ามันมีตัวนี้ด้วย ตัวด้วยครับคือ ตัวนี้ มันจะมี ด้วย ซิงเกิลชิปกับดูอัลถ้าเป็นดูอัลก็จะเป็น2ตัว อ๋อนี่ดูเอา ใช่ครับเป็นดูอัล แต่บางบอร์ดไม่มี ไม่มีครับจะเป็นซิงเกิลชิปก็คือมีอยู่แค่ตัวเดียว ทุกว่าบางบอร์ดมันไม่มีชิปตัวนี้นะหลับก็ไม่รู้ดีแล้ว อันนี้มันเป็นดูอัลชิปนะชิปเซตอ่ะบางบอร์ดสังเกตไม่มีนะ มันจะมีตัวเดียวเขาบอกซิงเกิลนะ เป็นซิงเกิลชิปไม่ใช่ชิปเดียว ถึงว่าผมสงสัยมานานแล้ว อันนี้ ก็ที่ติดยี่ห้อบอร์ดเลยใช่ไหม บางตัวมันมีบางตัวไม่มี จริงๆที่ห้อของบอร์ดจะแปะอยู่บนซิงค์นะครับแต่ตัวชิปเซ็ตจริง ๆ ก็คือมีอยู่แค่4ค่าย คือที่สงสัยก็อย่างที่บอกแหละคือบางทีมันมีตัวนั้นด้วย ใช่ครับเดี๋ยวจะได้รู้ บาง ว่า ตัวมัน ชิ ไม่ ปเซ็ตมันเป็นยังไง มันเป็นแบบซิงเกิลดูอัล ใช่ครับซิงเกิลและอีกอย่างหนึ่งชิปเซ็ตส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเป็นพวกออนบอร์ดทั้งหมดจะถูกเก็บอุปกรณ์ออนบอร์ดไว้ในชิปเซ็ตด้วย แม้แต่ VGA นะครับ VGA ออนบอร์ดส่วนมากจะเป็นซิงเกิลชิปซึ่งจะเอา VGA ออนบอร์ดใส่ไว้ข้างในนะครับแต่ถ้าเป็นพวก Dual ชิปจะไม่ใส่ไว้ จะให้ใส่ VGA ข้างนอกวันนี้เรามาดูสิ่งที่ร้อนๆกันนิดนึงนะครับ เป็นเรียนอะไรนักเรียน คล็อกเฟรมนะครับ ครับ นะครับคล็อกก็คือตัวสัญญาณนาฬิกา ซึ่งเมนบอร์ดจะทำงานได้ก็ต้องมีสัญญาณนาฬิกาเข้าไปป้อนนะครับ CPU ทำงานได้ก็ต้องมีสัญญาณนาฬิกาเข้าไปป้อน เพราะฉะนั้นเราต้องมาเรียนว่าสัญญาณนาฬิกาของแต่ละช่วงมันเป็นยังไง ครอบมันอยู่ตรงส่วนไหนของเมนบอร์ด คล็อกเป็นความถี่ครับ ไม่เกี่ยวมันไม่ได้เป็นอุปกรณ์ ใช่ครับมันเป็นความถี่ตอนนี้พูดถึงคล็อกซึ่งเป็นความถี่นะเป็นความถี่เป็นสัญญาณนาฬิกาซึ่งเป็นความถี่ว่ากี่เมกะเฮิรตซ์ มีหน่วยนะเป็นเมกะเฮิรตซ์ ตัวคล็อกที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันนะครับ ก็คือตัวบัสสปีดเรามาถึงพูดถึงบัสสปีดกันก่อนบัสสปีดของเมนบอร์ดนะครับตัวเมนบอร์ดมีบัสสปีดเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ100นะครับ100เมกะเฮิรตซ์บัสสปีดตัวอีกตัวหนึ่งก็คือ FSB ตัวนี้คือเรื่องสำคัญมาก ชื่อเต็มอะไร front side bus ครับ คอนไซน์ อ๋อฟอนไซบัส เวลาเราจะกำหนดค่า CPU จะถูกกำหนดอยู่ที่นี่ คอนไซน์ นะครับ front side bus เวลากำหนดแล้วนะครับ ตัวความเร็วของ CPU ครับ clock ratio นี่คือตัวคูณเราบอกว่า CPU 1.7 GHz นะครับ 1.7 GHz แล้วก็มาดูว่า CPU 1.7 GHz มีค่า front side bus เท่ากับเท่าไหร่ บนตัว CPU จะเขียนไว้ ถ้าเป็น P4 จะเขียนไว้เลยว่า 400 นะ front side bus เท่ากับ 400 แต่ทำไมความเร็วเท่ากับเท่านี้นะครับ โดยอาศัย clock ratio เป็นตัวช่วย คือตัวคูณนะครับบัส 400 แต่เวลาเราเซตในไบออดเราจะมองไม่เห็นว่าเป็นบัส 400 นะครับ มันจะไปเขียนว่าบัส 100 นะครับ ซึ่งเป็นบัสสปีดของตัวเมนบอร์ดนะครับบัสสปีดของตัวเมนบอร์ดมันจะคูณด้วย 17 มันจะบอกให้ตัว clock ratio clock ratio เท่ากับ 17 ก็เอา 17 คูณด้วย 100 ก็จะเท่ากับความเร็วของตัวนี้ เป็นทศนิยมนะ ถ้าเป็นบอร์ดรุ่นเก่านะครับเป็นบอร์ดรุ่นเก่า ครอบ17ใช่ไหม clock ratio ครับเป็นตัวคูณ ครอบ17 เป็นตัวคูณ front side bus เอา front side bus ตั้งเอา clock ratio คูณ ก็จะได้เท่ากับความเร็ว CPU คอนไซน์บัสก็คือ100นะ ใช่ครับ100แต่บนตัว CPU มันจะพิมพ์ไว้ว่า 400 ตัวครอบ1.7 แต่เวลาเราซ่อมเป็นบอร์ดรุ่นเก่าๆนะครับเราต้องซ่อมตั้งแต่พวกบัส25 ขึ้นมานะครับบัส25บัส66 CPU แต่ละรุ่นมันก็จะมีบัสบอกอยู่บนตัวของมัน รุ่นเก่าถ้าบัส66
นะครับจะต้องมีตัวคูณอยู่บนเมนบอร์ดมีสกรีนบอกอยู่อย่าง CPU สัก133รุ่นเก่าก็ต้องใช้เท่ากับ66คูณด้วย2จะได้122อันนี้มันจะ66.6บัตรจริงๆมันเขียนว่า66.6แต่ส่วนมากเรามาใช้แค่นี้ก็จะเท่ากับ133ถ้าหากว่าเราใส่ผิดถ้าเป็นเมนบอร์ดรุ่นเก่าจะถูกเซตด้วยดิฟสวิตช์หรือจัมเปอร์นะครับนี่เมื่อมันถูกเซตด้วยดิฟสวิตช์หรือจัมเปอร์เราจะต้องอ่านสกรีนมันออกมาว่าเราต้องดู1คืออ่านสกรีนบนเมนบอร์ดว่าเซตยังไงนะครับ2คือดูตัวค่าของ CPU ว่ามีค่าเท่าไหร่เซตค่าบัตให้ตรงนะครับเซตค่าตัวคูณให้ตรง ดูในตรง CPU ด้วย ใช่ครับต้องดูตรงจากตัว CPU แล้วดูตรงเมนบอร์ด แล้วก็มาเซตจัมเปอร์บนเมนบอร์ดใกล้ๆตัวนี้จะมีตรงใกล้ๆจัมเปอร์มั้ย ใช่ครับตรงนี้จะมีสกรีนบอกอยู่ยกเว้นบอร์ดบางรุ่นซึ่งไม่ค่อยที่จะสกรีนมาก็เป็นพวกบอร์ดที่เป็นค่อนข้างที่จะเป็นแบรนด์เนมนิดนึงอย่างพวกเจนวาดเนี่ยผมเคยเห็นว่าไม่สกรีนมาให้ อ๋อแต่ถ้าเป็นแบรนด์เนมส่วนใหญ่ก็จีนมากกว่า ใช่ครับ ต้องชี้ดูไหมพี่รัตเราก็สกรีนมาตรงไหนฮะ เอาหน่อยก็ดีเอา มัน เลย จะถ้าแถวนี้ใช่ไหมแต่ว่าส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ถ้าสกรีนเนี่ยบอร์ดถ้าเป็นบอร์ดรุ่นใหม่จะไม่ค่อยมีสกรีนให้ อ๋ออันนี้รุ่นเก่านี่ ก็ค่อนข้างใหม่แล้วก็จะถูกปรับบัตรด้วย ไหน ไอออน ชี้ตรงไหนอาจารย์ส่วนใหญ่มัน ตาไม่เห็นรูปเลยอาจารย์ว่าลองสาธิต เป็นรุ่นนี้จะดีกว่าก็จะมองเห็นสกรีนชัด ใส่เครื่องอำนวยความสะดวก ใส่เครื่องมันความสะดวก ออปชั่นเสริม เอาชันเสิร์ฟ โอ้โหก็ต้องมีวันขยายเนาะที่ผมเคยดูมันจะอยู่ใกล้ๆใต้แถวๆเนี้ยถูกไหม ใช่ครับแต่รุ่นนี้จะอยู่ที่นี่ อ๋อรุ่นนี้จะอยู่ที่นี่ใช่ไหม ทีนไว้ต้องใช้แว่นไฟไหม ไปทุกที ต้องใช้วันไฟลืมทุกทีเลยเอาพอต้องเขต คือถ้าเป็นบอร์ดรุ่นใหม่ มันจะไม่ได้เซตด้วยจัมเปอร์หรือดิฟสวิตช์ ครับ มันจะถูกเซตด้วยไบออดถูกเซตด้วยไบออดแต่ก่อนที่เราจะไปเซตด้วยไบออดเราต้องรู้ค่าจากตัว CPU ก่อน ถ้าเราเซตพลาดดับหรือ CPU เสียหายได้ อ๋อรุ่นใหม่นี้จะเซตไม่ไปออก เซตในไบออดครับบางรุ่นถ้าดับเลยก็ไม่เป็นไรดับแค่แป๊บเดียวเคลียร์ไบออดทิ้งสามารถกลับคืนได้ เขาเขียนว่าแคทว่าอะไรนะหรือเปล่าเขียนว่าอะไรนะผมอ่านไม่ออกเคลียร์หรือ เคลียร์สิว่า ในไปออกอ่ะ ในไบออดมันก็จะบอกว่า CPU frequency ครับ นะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวต้องเรียนการเซตไบออด เดี๋ยวได้ถึง เคลียร์ทิ้งก็คือถอดแบตเตอรี่เหรอ ถอดแบตเตอรี่เซต อืม เคลียร์จัมเปอร์ทิ้งดิสชาร์จแบตเตอรี่ทิ้ง เดี๋ยวให้ถึงช่วงนั้นก่อน อ๋อ นะครับตรงนี้ที่เราต้องเรียนรู้ front side bus ก่อนนะครับ front side bus กับ clock ratio ครอบไปเดียว ถ้าหากว่าเราไม่รู้ตรงนี้ ครับ ถึงแม้ว่าจะถูกเซตด้วยไบออดก็ตาม เราก็จะเซตค่า CPU ไม่ได้ เพราะในไบออดมันจะระบุไว้เลยว่า CPU front side bus มันจะบอกว่า CPU FSB ครับครับ นะครับในไบออดจะเซตไว้อย่างนั้น มันจะมีค่าอยู่ข้างหลังเลย เห็นนะเห็นไหมครับ ใช่ครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่า front side bus ของ CPU เท่าไหร่ เราก็เอาค่า front side bus ของ CPU ตั้งให้ตรง คือขั้นแรกเราก็ต้องไปดูในตัว CPU ใช่ครับ ว่าเป็นบัตเท่าไหร่ บัตเท่าไหร่ แล้วก็ จาก มา ตัว CPU มาคูณเลยครับ แล้วก็มา มาดูบัตของเมนบอร์ด ดู clock ratio อีกตัวหนึ่งก็คือ ตรงไหนครับนะ front side bus ตรงนี้จะถูกกำหนดในไบออดซึ่งยุคปัจจุบันถูกกำหนดในไบออดหมดแล้ว คือกำหนดในไบออดเลย ใช่ครับถูกกำหนดมาจากไบออดแต่เราต้องตั้งค่าว่าในไบออดให้ใส่เท่าไหร่ มันจะมีค่าตัวเลือกอยู่ภายใน เยอะเลย มีเยอะมากครับ ส่วน clock ratio ตัวนี้ก็จะถูกจำกัดถูกกำหนดอยู่ในไบออดเหมือนกัน ว่าเราจะใช้เท่าไหร่ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราตั้งไม่ตรงนะครับอย่าง front side bus CPU 1.7 เอาลง นะครับ 1.7 front side bus 100นะครับตัวคูณจะต้องเท่ากับ 17 อ๋อ แต่ถ้าเกิดเราใส่ front side bus เข้าไปเป็น 133 ครับ ตัวคูณเท่ากับ 17 ตรงนี้ CPU ไม่ทำงาน ก็ถือว่าเราตั้งตัวนี้ไม่ตรง ไปตรงกันด้วย นะครับตั้ง front side bus ไม่ตรง วันไซบ้านนี่มันกำหนดมาในไบออดเลยใช่ไหม ตัวนี้จะมีตัวให้เลือกอยู่ในไบออดคำว่า front side bus
ตัวนี้จะถูกกำหนดตั้งแต่การผลิต CPU มาว่า CPU ตัวนี้จะมีค่า front size bus เท่าไหร่เพราะ CPU แต่ละรุ่นเริ่มตั้งแต่สมัยก่อนคือ66 133 มาปัจจุบันก็จะเป็น200 266 533 400 แล้วก็ 800ครับตัว CPU Pentium 4 รุ่นเก่าสุดนะครับรุ่นแรกของ Pentium 4 จะใช้ที่บัส 400 นะครับรุ่นถัดมาจะเป็นบัส103เป็นบัส 533 แต่รุ่นใหม่สุดก็จะเป็นบัส 800 แต่ในไบออดส่วนใหญ่แล้วบัส 400 จะเขียนว่าบัส 100 นะครับ FSB เท่ากับ 100 533 จะเขียนว่า 133 ส่วนตัวนี้เขียนว่า 200 เพราะ นะครับอันนี้เป็นขึ้นอยู่กับบัสสปีดของบอร์ดด้วยบัสสปีดของบอร์ด เอาแล้วเวลาเขาโอเวอร์คล็อกมันไม่ให้ต่ำกันสูงขึ้น สูงขึ้นครับบางตัวทำงานได้บางตัวทำงานไม่ได้ สมัยก่อนทำให้โอเวอร์คล็อกได้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ครับ ส่วนใหญ่แล้วไม่ได้ รุ่นใหม่ๆนะ เพราะว่าเขาเพื่อหลอกเขาเอา หลอกว่าให้ทำงานเร็วขึ้น เพื่อจะขาย แต่จริงๆไม่เร็ว ไม่เร็วครับเร็วขึ้นนิดนึงแต่ขณะที่มันเร็วขึ้นมันทำงานหนักขึ้น กระโซงขึ้น มันก็จะลดอายุการใช้งานลง เพราะมันต้องใช้ไฟมากขึ้นความร้อนเพิ่มขึ้น ต้องไฟ อันนี้เรามาดู internal กับ external อันนี้เรามาดูว่า internal กับ external ส่วน internal ของ CPU นะครับรันอยู่ที่ 400 ส่วน external รันอยู่ที่ 100 ภายในตัว CPU ทำงานอยู่ที่ความเร็ว 400 เมกะเฮิรตซ์นะครับ แต่ถ้าออกมาข้างนอกตัวบัสบอร์ดจะอยู่ที่ 100 เมกะเฮิรตซ์ CPU จะทำงานแยก 2 ส่วน คือภายในตัวมันการประมวลผลของมันจะอยู่ที่นี่ internal ก็คือในตัว CPU ครับ CPU ส่วน external ก็คืออยู่ที่เมนบอร์ด คือการสื่อสารกับอุปกรณ์บนเมนบอร์ดใช้ความเร็วอยู่ที่เท่านี้ ถามว่ามันจะสมดุลกันไหม กรณีอย่างนี้จะเกิดการถ่ายโอนข้อมูลแบบคอขวดเกิดขึ้นนะครับ แต่มันก็จะมีข้อดีว่าทันทีที่เอาเข้าไปในตัว CPU นั่นหมายถึงว่าสามารถประมวลผลได้เร็วขึ้น เพราะส่วนข้างนอกเป็นเพียงแค่การถ่ายโอน ไม่มีการประมวลผลภายในไม่มีการคิดเกิดขึ้น ไม่มีการคอมไพล์คำสั่งอยู่ที่นี่เร็วกว่าข้างนอก4 เท่า อ๋อ internal นี่ก็คือความเร็วในตัวของมันเอง ใช่ครับ ของ CPU ทุกอย่างจะมี internal clock อยู่ internal bus มีหมด ในการสื่อสารกับเมนบอร์ด ใช้อยู่ที่ประมาณ ครับ 100 อันนั้นขึ้นอยู่กับบริษัทที่ผลิตเมนบอร์ดออกมา ขึ้นอยู่กับการออกแบบวงจรว่า จะให้การสื่อสารข้อมูลระหว่างเมนบอร์ดกับ CPU อยู่ที่เท่าไหร่ ทุกอย่างนะครับ อย่างแรมก็เหมือนกันทำงานที่ความเร็วของตัวมันเองเท่าไหร่ แต่ความเร็วของบอร์ดเท่าไหร่นะครับบอกว่าแรมบัส133 แต่ CPU เป็นบัส400ทำงานด้วยกันได้ไหมตอบบัสได้นะครับเพราะแต่ละตัวจะมี internal bus internal clock ซึ่งต่างออกไป คือการทำงานจะมีการเชื่อมต่อกับการทำงานภายในนะครับการเชื่อมต่อใช้ที่ 100 แต่ตัวทำงานภายในทำงานที่ 400 แล้วจะมีข้อสังเกตยังไงครับตรงเนี้ย อันนี้จะพิมพ์อยู่บนตัวของมันเลยว่าบัสเท่าไหร่นะครับ อยู่ในตัวเมนบอร์ดสกรีนอยู่ สกรีนอยู่บนเมนบอร์ดหรือจาก user manual ของเมนบอร์ด ถ้าเราซื้อใหม่ๆจะมี user manual มาเล่มหนึ่ง ที่สกรีนนี่ เพราะฉะนั้นอย่างที่หาไม่เจอแล้วก็ต้องดูที่บอร์ดใช่ไหม ใช่ครับ ถ้าหาไม่เจอ ยูเซอร์ไม่มีแล้วเนี่ย ดูที่บอร์ด ไม่มี ข้อแรกคือดูที่บอร์ด ข้อที่ 2 ก็ดูจากนวัตกรรมการผลิตนะครับก็คือ CPU ที่ใส่เข้าไปว่าใช้ CPU บัสเท่าไหร่ได้บ้าง แล้วถ้าไม่ตรงมันจะมีอาการยังไง ส่วนมากแล้วจะเปิดไม่ติดครับ หรือถ้าเปิดติดอาจจะแฮงก์ ส่วนใหญ่ถ้ามันสกรีนอยู่สกรีนน้อยๆนะ ตัวนิดเดียวครับส่วนมากคือสกรีนตัวนิดเดียว เอาอย่าไปหานะเดี๋ยวตาตั้งเลยนะ มีแต่ยาวเลย
แต่เต็มที่ตอนนี้มีแค่400 400 800ครับ แปนบอร์ดใน ตัวเมนบอร์ดนี่จะรันอยู่ที่200ที่เขาจะสกรีนไว้นึงนะ ใช่ครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้ก็คือการสกรีนไว้ก็เป็นการบอก front side bus เท่านั้นอันนี้เรามาดูว่าบนเมนบอร์ด1ชิ้นนะครับมันมีอะไรอยู่บ้างสำหรับการสื่อสารข้อมูลที่ต้องใช้ตัวสัญญาณนาฬิกา CPU RAM ชิปเซตนะครับอันนี้ที่ผมเขียนว่า VIA แต่ว่าเป็นชิปเซตนะครับมีชิปเซ็ตนะแบบดูโอ เป็น Dual Chipset นะครับPCI ส่วนนี้จะมีความถี่เข้ามาเกี่ยวข้องในการทำงานของระบบนะครับตัว CPU รับสัญญาณซึ่งเป็น front side bus แล้วแต่รุ่นของตัว CPU ด้วย อันนี้ผมจะไม่ระบุว่าเป็นของรุ่นไหนนะครับ แต่ว่าเราดูว่า CPU แต่ละรุ่นจะมี front side bus ซึ่งแตกต่างกันอันนี้ผมกำหนดไว้สมมติไว้ที่200นะครับรับ CPU รับมาที่200ส่วน RAM นะครับ RAM รับสัญญาณมาที่133PCI อยู่ที่33 AGP อยู่ที่ประมาณ66นะครับส่วนการเชื่อมต่อระหว่างชิปเวีย2ตัวส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ66 เมกะเฮิรตซ์นะครับ Super I/O จะใช้อยู่ที่ 14.318 เรามาดูว่าการเชื่อมต่อสัญญาณตรงนี้ทุกอย่างมีสัญญาณนาฬิกาทั้งหมดครับซึ่งไม่เท่ากัน ทุกอย่างใช้สัญญาณนาฬิกาใช้สัญญาณคล็อกไม่เท่ากันตรงจุดที่ใช้ไม่เท่ากันถามว่ามันทำงานร่วมกันได้อย่างไรนะครับจุดสำคัญก็คือจะมีตัวแชร์สัญญาณสัญญาณทุกอย่างจะต้องมาจากคล็อกเจเนเรเตอร์ตัวคล็อกเจเนเรเตอร์จะเป็นตัวจ่ายสัญญาณให้กับอุปกรณ์ทั้งหมดตัวคล็อกเจนถ้าพูดถึงมอเตอร์ไซค์ตัวนี้ก็จะเหมือนกับจานจ่ายไฟจานจ่ายว่าจะจ่ายไฟเท่าไหร่ให้กับตัวไหน มีติดในเมนบอร์ด ตัวนี้จะไม่มีครับอันนี้จะเป็นแค่ชิปตัวหนึ่งแต่ส่วนที่ทำงานก็คือจะเป็นแบบนี้แต่เราจะไม่สามารถมองเห็นได้ว่าอันไหนใช้เท่าไหร่อันนี้เป็นแค่บล็อกไดอะแกรมของมันว่าชิปเซตกับชิปเซตการสื่อสารติดต่อกันเราเรียกว่า V-Link V-Link ตรงนี้จะใช้สัญญาณอยู่ที่66 เมกะเฮิรตซ์เป็นการถ่ายโอนข้อมูลส่วน CPU ตัวนี้ก็เท่ากับค่าของ FSB ใช่ครับ front side bus ส่วนตัวนี้ก็จะเท่ากับ internal clock ของ RAM ส่วน CPU ซึ่ง internal clock ของตัว CPU ก็จะมีความเร็วเท่ากับ FSB ด้วยยกเว้นรุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่ซึ่งเป็นพวกบัส800จะมีค่า internal clock เท่ากับ800แต่ในขณะเดียวกัน FSB จะเท่ากับ200อันนี้เป็นเทคโนโลยีของการเขาเรียกว่าอะไรการบีบอัดเป็นการใช้ตัวคูณเข้าไปช่วยแต่มันก็จะเกิดการสื่อสารที่เป็นคอขวดเกิดขึ้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยที่เขาทำแบบนั้นได้เพราะว่าการประมวลผลของ CPU กับการสื่อสารข้างนอกเราไม่สามารถใช้การสื่อสารข้างนอกได้เต็มพิกัดจริงๆเท่ากับความเร็วของ CPU ยังไงก็ตามคนไม่สามารถที่จะพิมพ์ได้เร็วไม่สามารถที่จะพิมพ์ได้เร็วกว่า CPU ในการประมวลผลอยู่แล้วคราวนี้ส่วนที่เป็นชิปเซ็ต2ตัวนะครับจะมีสัญญาณนาฬิกาวิ่งอยู่66 เมกะเฮิรตซ์ถ้าเกิดว่าระหว่างกลางเกิดการขา
ขาดเกิดขึ้นนะครับสัญญาณนาฬิกาไม่มาส่วนนี้จะทำงานไม่ได้เมนบอร์ดก็จะทำงานไม่ได้เหมือนกันส่วน PCI จะรันอยู่ที่33 เมกะเฮิรตซ์ถ้าเกิดว่าเราปรับค่า PCI ให้รันผิดค่าเวลาเราเสียบการ์ดเข้าไปนะครับการ์ด PCI ทั้งหลายเราเสียบเข้าไปปุ๊บตัว PCI รันที่33แต่เราปรับไว้ที่เป็นที่66นะครับบางรุ่นรันไม่ได้เพราะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ถูกปรับค่าไว้ในไบออสคราวนี้เรามาดูเรื่อง external clock นะครับ external clock ของตัวอุปกรณ์ทั้งหมด internal clock ของ CPU เท่ากับ800 external clock ก็คือ FSD เท่ากับ200แต่ในขณะเดียวกันตัว PCI บางรุ่นนะครับการ์ดบางรุ่นอย่างพวก Voodoo 3D internal clock ของการ์ด Voodoo 3D จะอยู่ที่ประมาณ133 เมกะเฮิรตซ์นะครับส่วน external จะมาเท่ากับ PCI เพราะฉะนั้นเราต้องแยกว่าการทำงานระหว่างตัวอุปกรณ์กับการสื่อสารของเมนบอร์ดภายในตัวอุปกรณ์ทำงานด้วยความถี่อาจจะเร็วกว่าแต่บนตัวเมนบอร์ดจะต้องทำงานอยู่ที่ค่าที่ถูกกำหนดมา อย่างแล้วสมมติว่าเรากราฟ PCI 133 เมก 133 เมกะเฮิรตซ์ แต่ในตัวของเมนบอร์ดมันแค่33 เมกะเฮิรตซ์ ใช้งานร่วมกันได้ ใช่ครับอันนี้มันใช้ความถี่เพื่อการสื่อสารเท่านั้น แบบเดียวกับ CPU ใช่ครับอาจารย์วิรัตสงสัยอะไรไหม มึนแน่ๆครับแต่ต้องเดี๋ยวสักพักหนึ่งพอถึงเวลาลงมือซ่อมเมนบอร์ดจริงๆมันจะมีวิธีการวัดว่าไฟแต่ละจุดมีค่าเท่าไหร่แล้วทำไมสัญญาณแต่ละช่วงซึ่งใช้ไม่เท่ากันเนี่ยแล้วทำไมมันไม่ตีกัน ถ้าเราเปลี่ยน CPU นี่แสดงว่าเราต้องมาตั้งไอ้ค่าอะไรนี่ใหม่หมด ฟรอนต์ไซด์บัสเปลี่ยนใหม่ครับ มันไม่เปลี่ยนได้อัตโนมัติเลยแต่ว่าถ้าเราตั้งออโต้อะไรเงี้ย ตั้งออโต้อาจจะเปลี่ยนให้มารันที่ค่าที่คิดว่าทำได้นะครับหรือที่ CPU ทำได้ค่าต่ำสุดที่ CPU ทำได้มันจะถูกตั้งค่ามาตรฐานไว้ค่าหนึ่งว่าค่าเท่านี้ CPU ทุกรุ่นรันได้อันนั้นเป็นนวัตกรรมของการออกแบบเมนบอร์ด ผมเคยเอา CPU 233เป็นโฟก็เปลี่ยนของ100มันเห็นแค่160อันนั้นถือว่าเราเซตผิด CPU บางรุ่นนะครับที่เราใส่เป็นตัวเก่าๆพวก Pentium 2อย่างเงี้ย Pentium 2ที่มีอยู่จะเป็น 2 รุ่นก็คือส่วนที่เป็นบัส66กับบัส100เอาบัส100ใส่บัส66นะครับเซตค่าไว้ที่บัส66ใช้งานได้แต่ถ้าบัส66เซตค่าเป็นบัส100อาจจะใช้งานได้แต่ร้อนแล้วก็แฮงก์นะครับหรือบางตัวอาจจะไม่ทำงานเลยซึ่งค่า front side bus ของ CPU ตรงนี้จะต้องถูกต้องยกเว้นซึ่งเป็นตัวเก่าจริงๆอย่างพวก socket 7นะ socket 7ซึ่ง socket 7จะมี CPU ออกมาหลายรุ่นมากหลายรุ่นแล้วก็หลายยี่ห้อนะครับในเมื่อถามตรงนี้ก็จะให้ดูว่า CPU ของ socket 7นะครับเริ่มตั้งแต่ของ Intel เองนะครับ Intel เองก็จะมี Pentium นะครับแล้วก็ Pentium MMX ส่วนของ AMD นะครับก็จะมีตั้งแต่ K5 K6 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 แล้วก็มา K6 นี่รันบน Socket 7 ของ IBM นะของ IBM ก็จะมีอยู่ด้วยกันรู้สึกว่าจะเป็น2รุ่นนะครับ6X เป็น686 MX ของ IBM แล้วก็จะมีของ Cyrix นะครับจะเป็น M1 กับ M2 ของ Cyrix ซึ่ง M2 ของ Cyrix จะมีบัสสปีดซึ่งเป็น front side bus อยู่ที่3รุ่นเหมือนกัน66 75แล้วก็83ซึ่งถ้าหากว่าทุกคนถ้าหากว่าคล่อง socket 7 บัสของ socket 7 ปุ๊บรุ่นใหม่มาไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยเพราะว่า
front size bus ของ socket 7 หลากหลายกว่าอันนี้เราของ K5 รันอยู่ที่บัส66นะครับ K6 รันอยู่ที่บัส66 K62 K62 นี่ก็จะรันอยู่ที่66กับ100นะครับส่วน K64 จะรันอยู่ที่60จะรันอยู่ที่100กับ133ตัวบัสของ CPU แต่ละรุ่นเนี่ยไม่เคยตรงกันเลยสำหรับ socket 7 IBM ตัวนี้จะรันอยู่ที่บัส66อย่างเดียวเพราะฉะนั้นเวลาเราเอา socket 7 ใส่เข้าไปกับเมนบอร์ดส่วน Pentium นะครับ Pentium MMX บนเมนบอร์ดจะเขียนว่า P 54กับ P 55นะครับ MMX จะเป็น P 55ส่วน Pentium ธรรมดาจะเป็น P 54ถ้าเกิดว่าบนเมนบอร์ดมีจัมเปอร์อยู่นะครับต้องใส่ให้ถูกต้องตัว Pentium รุ่นเก่าซึ่งไม่ใช่ Pentium MMX ก็จะต้องใส่จัมเปอร์ไว้ที่ P 54ถ้าเป็น MMX ต้องใส่ไว้ที่ P 55นะครับคราวนี้ K5 K6 K62 K63 นะครับ IBM แล้วก็ Cyrix ตัวนี้นะครับเป็น CPU เทียบเท่ากับ Pentium นะครับส่วนตั้งแต่ K6 เป็นต้นไปจะเป็นเทียบเท่า Pentium MMX IBM จะมีอยู่2รุ่นซึ่งรุ่นก็ใกล้เคียงกันแต่ต้องดูด้านหลังของ CPU ว่ามีคำสั่ง MMX อยู่ภายในไหมถ้ามีคำสั่ง MMX ก็จะเป็น Pentium MMX นะครับเป็น CPU เทียบเท่าซึ่งหลายค่ายแต่ผลิตลงบนซ็อกเก็ตเดียวกันเพราะฉะนั้นทุกอย่างจะต้องมีการเทียบเท่ากันว่าใช้กับรุ่นไหนได้บ้าง Cyrix M1 จะเท่ากับ Pentium นะครับส่วน M2 ตรงนี้จะเท่ากับ Pentium MMXแต่มายุคปัจจุบันเรามีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ CPU กับเมนบอร์ดมันแยกค่ายกันแล้วนะมันไม่มีการรวมว่าเอา CPU AMD ไปใส่บอร์ดที่ใช้กับ Intel ไม่มีแต่สมัยก่อน Socket 7 มันมี CPU หลายค่ายที่ผลิตออกมาแล้วก็ผลิตออกมาซึ่งลงบนเมนบอร์ดตัวเดียวกันนะสังเกต Socket 7 รุ่นก่อนเราสามารถเอา CPU หลายรุ่นใส่ลงไปได้เลยแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยเราไม่สามารถที่เอา CPU ใส่ข้ามรุ่นข้ามแบรนด์กันได้อีกแล้วนั่นคือสะดวกเราแต่ว่าบางทีมันก็รู้สึกเหมือนกับไม่สบายเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะหยิบไปใส่ได้เหมือนเมื่อก่อนคราวนี้เรามาดูว่าข้อแตกต่างของ CPU แต่ละรุ่นนะครับอย่าง Pentium MMX กับ Pentium ธรรมดานะครับกับ Pentium ตรงนี้ค่าของการกินกระแสไฟก็ต่างกัน Pentium ธรรมดากินไฟอยู่ที่ 2.9 อันนี้กินไฟอยู่ที่ 2.8 ส่วน K6 กับ K6-2K6 จะกินไฟอยู่ที่ 3.0 โวลต์นะครับแต่บางรุ่นก็จะเป็น 3.3 ส่วน K6-2 จะกินไฟอยู่ที่ 2.2 กับ 2.0 ลดแรงดันไฟลง CPU ร้อนน้อยลงอายุการทำงานมากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันประมวลผลเร็วขึ้นคำสั่งของ Pentium MMX นะครับคำสั่งของ MMX กับคำสั่ง 3D Now อันนี้เป็นคำสั่งการประมวลผลกราฟิกของตัวเก่าแล้วซึ่งปัจจุบันมันจะเป็นคำสั่ง SSE กับ SSE2 อันนี้เป็นของค่าย Intel ส่วนอันนี้เป็นของค่าย AMD การเทียบเท่าของมันนะคำสั่งของมันเนี่ยจะเทียบเท่า 3D Now แต่เป็น 3D Now รุ่นใหม่มันจะเทียบเท่าคำสั่งของ SSE2 ส่วนตัวเก่าก็จะเทียบเท่ากับ MMX คราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่า CPU แต่ละรุ่นนะครับ CPU แต่ละรุ่น
การแยกรุ่น CPU นะครับแต่ละรุ่นว่ามันมีค่าอะไรบ้างนะครับอย่างค่าไฟกินไฟเท่าไหร่รุ่นความเร็วเท่าไหร่กินไฟเท่าไหร่ใช้ front side bus เท่าไหร่บนตัว CPU แทบทุกรุ่นจะพิมพ์มาไว้นะครับอันนี้ผมจะยกตัวอย่างแค่ Pentium 3 นะครับ Pentium 3 ที่เป็น socket 370มันจะมีพิมพ์อยู่ด้านล่างนะครับตัวแรกจะเป็นความเร็วครับถัดมาก็จะเป็นตัว L2 ซึ่งเป็นเคสภายในถัดมาก็จะเป็นตัว bus speed ถัดมาจะเป็นตัวไฟบน CPU จะเขียนไว้อย่างนี้อันนี้ก็คือความเร็วเป็นเมกะเฮิรตซ์อันนี้เป็น K ไบต์อันนี้เป็นเมกะเฮิรตซ์อันนี้คือ FSB อันนี้คือไฟที่ใช้อันนี้คือหน่วยความจำภายใน CSCH เป็นแค่ CPU จริงๆตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนกับแรมตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนกับแรมคือตัว CPU เวลาทำงานจะมาเรียกใช้จากตัวนี้ก่อนที่จะไปเรียกจากแรมถ้าที่ตัวนี้ไม่มีข้อมูลถึงจะไปเรียกจากแรมถ้าจากแรมไม่มีไปเรียกจากฮาร์ดดิสก์ ตัวแคปนี่เราต้องตั้งในไปออดนี่ตรง ตัวแคสส่วนมากแล้วในไบออดจะตั้งให้เองอัตโนมัติตัวแคสเนี่ยตัวไบออดจะไปดีเทคเอาจากตัว CPU เองว่ามีอยู่เท่าไหร่แต่ในกรณีที่ไอตัวนี้เสีย CPU เวลาเปิดหน้าจอขึ้นมาปุ๊บอาจจะค้างที่หน้าโลโก้ Windows อย่างเดียวนะครับถ้าเป็น Windows รุ่นเก่านะครับค้างที่หน้าโลโก้ Windows หรือจะเป็นเคอร์เซอร์กระพริบอยู่เวลาเปิดขึ้นมาปุ๊บมันจะเป็นตัวหนังสือขาวทั้งหมดแล้วก็มันจะมีเคอร์เซอร์เล็กๆกระพริบอยู่ด้านล่างแล้วก็ไม่ไปต่อ แล้วเราด้านซ้ายบน ด้านล่างครับส่วนมากจะเป็นด้านล่างถ้าด้านซ้ายบนอาจจะมีปัญหากับการบูตถ้าเป็นของแค่ CPU จะกระพริบอยู่ด้านล่างหรือเข้าไปหน้าโลโก้ Windows แล้วค้างอยู่ เราจะแก้ไงก็ต้องเปลี่ยน CPU นะครับต้องเปลี่ยน CPU เพราะว่าตัวแคปเสีย ตัวเคสเสียแต่ถ้าเราจะดันทุรังใช้เข้าไปในไบออด disable มันซะมันก็จะใช้งานได้แต่จะช้าลงนิดนึง เข้าใจไหมพี่ที่ถาม ส่วนมากจะมีปัญหากับบอร์ดรุ่นเก่าๆกับพวก CPU รุ่นพวก Socket 7 นั่นแหละถาม แต่ถ้ารุ่นใหม่อาจจะหาที่ปิดไม่เจอแล้วเปลี่ยนอย่างเดียว แต่คือที่ถามก็คือเคยประสบมา นั่นแห แต่ ละ อยา ดี กให้พวกเพื่อน แชร์ไงแชร์ แชร์กันใช่ครับอันนี้เป็นการแชร์ประสบการณ์กัน ไอ้ CPU รุ่นใหม่ๆแคทเท่าไหร่500 CPU รุ่นใหม่มันก็จะมีตั้งแต่มาเริ่ม CPU ที่128ก็เป็น256เป็น512แต่ตัว Pentium ที่เป็น Pentium M นะครับ Pentium M ซึ่งเป็นของตัว Socket 478จะมี1 เมก เป็นเทียบ M นี่ใช่กับ Socket 4.8ใช่ไหม 478ครับ Pentium M ไม่4.75 ไม่ใช่ครับ Pentium 775นี่จะเป็น Pentium D แล้วครับตัว Pentium M ส่วนมากจะเป็น478แต่ Pentium M จะไปใช้อยู่กับตัวที่เป็นของโน้ตบุ๊กแค่1 เมก 1 เมกเลยนะ L2 1 เมกแต่จะมี Pentium M อีกรุ่นหนึ่ง L2 4 เมก โน้ตบุ๊กเป็นเทียบ7.5ยังไม่มี ตอนนี้ยังไม่ออกมาครับ ตอนนี้จะเป็นแค่ Pentium M เรียกว่าอะไร Sentinel Mobile นี่คือตัวเดียวกัน ก็คือ 4.8 478 ครับยังเป็น 478 อยู่ แต่จะพัฒนาตัวแค่ภายในออกมานะจาก1 เมกเป็น 4 เมก แต่จริงๆแล้วใน PC จะ128เนี่ยจะสูงนะ PC จะสูงนะ PC ตอนนี้ที่ออกมาเท่าที่เห็นอยู่นะครับ ก็จะมี1 เมก 1 เมกกับ 4 เมก 4 เมกซึ่งเป็น 7.5 แต่ราคาค่อนข้างสูง ก็ถามว่าแคปที่สูงมากที่สุดเป็นของ Pentium รุ่นไหน เป็นของ Xeon ครับ Pentium Xeon ตัวนี้จะเริ่มตั้งแต่ Pentium 3 Pentium 3 Xeon เขียนไปไหนนะ ครับซึ่งเราจะไม่ค่อยได้เห็น เรื่องว่า ซึ่ง Pentium 3 Xeon ตัวนี้จะมีตั้งแต่ slot 1นะครับมา socket 370แล้วจะเป็น socket ของ Xeon ต่างหาก
นะ Phantom CC on ตัวนี้ L2 ภายในนะครับเริ่มที่1เมกเริ่มที่1เมกจนปัจจุบันจะเป็น4เมก สองมีนะครับที่ไหน ไอ้ CPU ที่มันมีค่าความเร็วเท่ากันอย่างมุก2.8อะไรเนี่ยและไอ้แคทมันจะมีต่างกันไหมเท่ากันหรือต่างกัน 2.8 ก็ต้องรู้ว่าการผลิตออกมาเนี่ย CPU 2.8 ตัวนั้นเนี่ยถ้าอย่างนั้นต้องดูยกตัวอย่างของ Pentium 4 นะครับ Pentium 4 ตอนนี้ที่ออกมาที่เรารู้จักก็จะมีอยู่แค่3รุ่นแรกเป็นวิลาเมดมาเป็นน็อตบูดแล้วก็จะมาเป็นพิสคอต3รุ่นแล้วที่เรารู้จักกันวิลาเมดรันที่บัส400หรือว่าบูดรันที่บัส533พิสคอตจะมี2ตัวก็คือรันที่บัส533กับบัส800นอกจากจะเขียนว่าบัส800ไว้ซึ่ง CPU แต่ละรุ่นวิลาเมดบัตเริ่มที่256นะอันนี้บัตเริ่มที่512อันนี้เริ่มที่512นะแต่วิลาเมดแต่ตัวน็อตบูดบางรุ่นนะครับตัวเก่าก็ยังเป็น256อยู่ก็มีคราวนี้เรามาสังเกตว่าส่วนที่ต่างกันนะครับวิลาเมดรันที่บัส400แต่2รุ่นนี้ความเร็ว 2.8 เท่ากันมีอยู่นะครับยังให้เห็นอยู่ว่า 2.8 ที่เป็นน็อตบูดกับ 2.8 ที่เป็นเพสคอตคือช่วงของการผลิตมันจะมีช่วงที่คล่อมกันอยู่ช่วงนั้นน็อตบูดออกมาแล้วแต่เพสคอตกำลังผลิตอยู่ทดสอบเพสคอตโดยการผลิตเข้าในความเร็วเท่ากันกับน็อตบูดเมื่อผลิตความเร็วเท่ากันออกมาแต่ตัวCPU นะครับ CPU ต่างกัน อันนี้ก็แพงกว่า Discord จะแพงกว่านะครับความเร็วเท่ากัน 2.8 เท่ากันนะครับตัว L2 ต่างกันถามว่าใครเร็วกว่ากันนะครับตัวนี้เร็วกว่าเยอะ L2 ก็512 ถึงแม้ว่า 512 เนี่ยความเร็วอยู่ที่ 2.8 เท่ากันDiscord รันอยู่ที่บัต800ก็ยังทำงานเร็วกว่าอยู่ดีส่วนตัว L2 ที่บอกว่าเร็วกว่าสาเหตุก็คือการทำงานของ CPU นะครับก่อนจะประมวลผลจะต้องเอาข้อมูลนะครับการติดต่อสื่อสารข้อมูลจะเริ่มที่แค่ก่อนแล้วก็มา RAM แล้วก็มา Data Store นะครับจะเรียกข้อมูลจากแคชก่อนหลังจากเรียกข้อมูลที่แคชปุ๊บที่แคชไม่มีเรียกข้อมูลจาก RAM นะครับเรียกข้อมูลจาก RAM ไม่มีมาเก็บที่ Data Storage อย่างพวก Hard Disk พวก Drive A นะความเร็วก็จะมาลดหลั่นอยู่ที่ว่าถ้าหากว่าแคชเยอะนะครับระหว่าง512กับ1เมกถ้า L2 เยอะมันก็จะเก็บข้อมูลสำรองได้เยอะขึ้นนะครับเก็บข้อมูลสำรองได้เยอะขึ้นความเร็วในการอ่านข้อมูลตรงนี้นะครับระหว่าง CPU FSD ครับ800อ่านที่แคชใช้ความเร็วเท่ากับความเร็วของ CPU นะครับ internal clock ของ CPU แต่เวลามาอ่านจาก RAM นะครับต้องใช้ความเร็วของการอ่านข้อมูลอยู่ที่133หรือถ้าเป็นปัจจุบันก็จะอยู่ที่400นั่นหมายถึงว่าการอ่านข้อมูลตรงนี้ลดลงไปแล้วครึ่งหนึ่งความเร็วในการติดต่อสื่อสารลดลงไปแล้วครึ่งหนึ่งมาอ่านจาก Data Storage อ่านจาก Data Storage ได้ที่เท่าไหร่ Data Storage กับ RAM Data Storage ช้ากว่าอยู่แล้วตัว Data Storage ส่วนมากจะบอกว่าเป็น Megabit per sec นะครับ Megabit per sec แต่โดยการถ่ายโอนมันก็จะเป็นตามลำดับ Data Storage จะช้ากว่า RAM นะครับ RAM จะช้ากว่าตัว L2 ในตัว CPU เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าตัว L2 มากขึ้นการสำรองข้อมูลซึ่งอ่านจาก Data Storage มาสำรองไว้ถูกเก็บอยู่ที่แคช
ได้มากกว่า นั่นหมายถึงว่าข้อมูลที่จำเป็นจะต้องใช้ก่อน จะถูกเก็บอยู่ที่เคสหรือว่า L2 เคสตัวนี้มีข้อมูลที่จำเป็นต้องใช้อยู่แล้ว เวลามาอ่านข้อมูลปุ๊บไม่ต้องมาอ่านเอาจากที่นี่ นั่นหมายถึงว่าช่วงของความเร็วในการถ่ายโอนตัดออกไปแล้ว คือมาสำรองไว้อยู่ใน ใช่ถูกเก็บอยู่ที่นี่ เหมือนกับเราจะใช้ของอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับซึ่งห้องเก็บของเนี่ยตรงเนี้ยห้องเก็บของมันเล็กไปนะครับ512เล็กไป เราขยายมันออกมา มีห้องเก็บของ2เท่า แทนที่เราจะต้องเดินทางไปหยิบมาจากอีกห้องหนึ่งเราก็หยิบจากตรงนี้ มันก็จะง่ายขึ้น มันก็จะเร็วขึ้น อันนี้ไม่งงนะ ชอบเรา ซีนูซ็อกเก็ต7ซ็อกเก็ต3.0อยู่ในเครื่อง เดี๋ยวต้องแกะให้ดูทีหลัง ตอนซ่อมบอร์ดจะได้เห็นแน่ว่าบนตัวซีนูมันเขียนว่าอะไรสองแล้วคล็อกแล้วคล็อกบัสสปีดยังมีอะไรเหลืออยู่เนี่ย